ความวิจิตรงดงามของยานพาหนะที่ชาวโลกได้รู้จักในนามตัวแทนของชาติไทยที่เกิดจากต้นไม้และสายน้ำเรือคือชื่อของมันสมัยก่อนมีเพียงมีดสิวและขวานที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างจากแรงกายและภูมิปัญญาก่อเกิดเป็นพัฒนาการของนาวาสถาปัตยกรรมแต่นาวาไม้โบราณกลับกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่ถูกมองข้ามจากความทันสมัยแห่งโลกของการคมนาคมบนสายนาทีรู้จักกับหมู่บ้านราชธานีอโศกตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมค่ะหมู่บ้านนี้ยังคงรักษาเรือไทยขนาดยักษ์นี้เอาไว้ตามที่ต่างๆในหมู่บ้านมีทั้งเรือที่ยังรอคอยการซ่อมแซมและเรือที่ถูกเติมแต่งจนกลายเป็นที่อยู่อาศัยโดยมีโครงการอนุรักษ์เรือไทยคอยกำกับดูแลเรือเหล่านี้ไว้กว่า52ลำค่ะตอนนี้พ่อท่านก็มีความดำริที่จะเอาเรือมาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ดูเพราะว่าเรือแต่ละลำเนี่ยมันต้องใช้ไม้ที่มีอายุมากอย่างน้อยก็เป็น100 ปีขึ้นไปทีนี้เมื่อตั้งใจเอามาอนุรักษ์ก็เอามาทำที่อยู่อาศัยด้วยถือว่าเป็นแหล่งอนุรักษ์ความเป็นที่พักผ่อนมันได้ประโยชน์หลายอย่างและก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของพวกเยาวชนเด็กๆรุ่นหลังนะโดยสายเลือดถึงจะไม่ได้สืบเชื้อสายบรรพบุรุษที่เป็นคนต่อเรือโดยตรงแต่ด้วยหัวใจที่เห็นคุณค่าทุกคนทุกฐานะในชุมชนชาวอโศกจึงช่วยกันก่อเกิดเป็นพลังมวลชนอนุรักษ์เรือเหล่านี้ไว้จนถึงปัจจุบันหลังจากทีมช่างได้ดีดเรือขึ้นมาจากพื้นนะคะก็จะทำการบูรณะเรือเหล่านี้ค่ะโดยการใช้ไม้ใหม่ประกบแทนไม้เก่าที่ผุพังไปให้เหมือนเขาโครงเดิมมากที่สุดจากนั้นทำการยาเรือโดยมีเสนปูนน้ำมันยางชันและฝ้ายอุดรอยต่อเอาไว้วัตถุดิบต่างๆที่นำมาซ่อมเรือนะคะก็ล้วนแล้วแต่มาจากธรรมชาติและถนอมไม้ไว้ด้วยค่ะท้องเรือแตะพื้นน้ำอีกครั้งเสมือนชีวิตที่ตายไปฟื้นคืนชีพแต่มันไม่ใช่เพียงพาหนะที่มีความงดงามแต่ยังมีคุณค่าของความเป็นไทยและเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกซากไม้เหล่านี้มันเป็นกรงกาบและกระดูกซึ่งเคยเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเรือค่ะเมื่อปลดประจำการจากเรือขนส่งสินค้าแล้วมันก็ถูกจอดทิ้งร่างไร้วิญญาณไว้ในสุสานเรืออย่างนี้มานานหลายปีในขณะที่บางลำเหลือเพียงแค่ร่องรอยการเวลาที่กัดก่อนเอาไว้ให้เห็นถึงแม้ว่าความทรงจำทางด้านสังคมส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับเรือนี้จะลดน้อยเลือนลางลงไปอย่างมากแต่สำหรับคนบางกลุ่มมันคือคุณค่าและความสำคัญอย่างยิ่งค่ะถ้าหากเรารู้จักที่จะฟื้นฟูสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆปุ้ยเชื่อว่าประเทศไทยยังมีแง่มุมดีงามและคุณค่าเหมือนเรือลำนี้อยู่อีกมากมายค่ะ